พอขนของออกแล้วอ่ะเดี๋ยวจะทำรูมทัวร์ให้ดูว่าห้องมันเป็นยังไงพี่ต้องพาเที่ยวห้องพี่ต้องกับห้องเจ๊เลยมันมีลมมันก็ยังโอเคเนอะโอเคมั้งนี่นะคะ วิธีการม้วนนี่ค่ะเหนื่อยเมื่อคืนใครล็อกอะไร โอ้โหร้อนจริงแบบร้อนขนลุกอะเนี่ยอุปกรณ์ปิ้งย่างมีหม้อกระทะนี่แล้วก็มีตู้เย็น เย็นอยู่เป็นอุปกรณ์ที่เย็น อันนี้ก็คือที่นั่งเล่นนะคะ เตียงพัดลมเปิดพัดลมไหมมันจะได้แบบอันนี้คือรูมทัวร์หลังจากที่ห้องเละไปแล้ว พี่ต้องแต่เอาจริงๆมันเป็นร้อนที่อยู่ได้อะมันไม่ได้เหมือนเมื่อวานที่เราขนของอะเมื่อวานมันอึดนะแล้วเดี๋ยวจะพาดูแบบให้ดูวิวรอบๆห้องก่อน อันนี้คือที่นั่งเล่นของเรานี่คือบิ๊กเตาเดี๋ยวคืนนี้จะมาปิ้งนู่นนี่นั่นกินเมื่อวานเรากินอาหารเช้าตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะแบบห้องอื่นๆอ่ะก็จะเป็นแค่แอร์สตรีมแค่แอร์สตรีมหรือว่าแค่เต็นท์นะคะถ้าแค่เต็นท์ก็ประมาณแล้วคนอยู่เต็นท์นะคะก็คือจะไม่มีห้องน้ำส่วนตัวเมื่อเข้าถึงคลับเฮาส์เป็นห้องน้ำที่เขาวางตามจุดแต่ว่าแอร์สตรีมก็คือจะมีห้องน้ำส่วนตัวแต่เนื่องจากที่อันนี้เป็นทั้งแอร์สตรีมทั้งเต็นท์เราก็ใช้ห้องน้ำด้วยกันเราก็ได้อยู่ในแอร์สตรีมของเราแล้วก็คืออะไรวะตอนแรกกะว่าจะแบบเหมือนทำความสะอาดก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าก็ช่างมันเถอะอันนี้คือทางเข้านะก็จากประตูนั้นมองมาข้างซ้ายก็จะเป็นแบบพื้นที่สำหรับทำกับข้าวเขาก็มีของใช้อะไรหม้ออันนี้คือซื้อก่อนมาพอเปิดนี่ก็คือเขาก็จะมีแบบ French press candle ชาแล้วก็กาแฟนะคะอันนี้ก็จะมีแบบกระมังแบบเป็น3ไซส์ให้ใช้ข้างใต้ก็จะเป็นแบบพวกถังขยะของใช้แบบทำความสะอาดแล้วก็จะมีตอนซ่อมมีดให้พร้อมถ้าหันมาทางนี้นะคะก็จะเป็นแบบพวกเครื่องบาร์บีคิวทั้งหลายแหละแล้วก็จะเป็นโต๊ะแบบ folding table นะคะเปิดมาเป็นไมโครเวฟแล้วก็มีซอสแอนด์เพปเปอร์เป็นแบบน้อยๆให้ใช้อะไรเงี้ยตู้เย็นนะคะอะไรประมาณนี้นะคะเป็นเล็กๆอันนี้ค่ะมีแก้วมาร์กแล้วก็แก้วกลาสให้ใช้จานชามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะให้มาล้างตรงนี้แล้วก็อันเนี้ยคือดึงมาตากจานอะไรเงี้ยมันก็ดีนะสำหรับ small space ข้างล่างก็แค่จะเป็นตู้เซฟแล้วก็ extra แบบเหมือนไว้เก็บของอะไรอย่างงี้เพราะอันเนี้ยมันเป็นโซฟาใช่ปะแต่เราอะสามารถกางได้ให้มันเป็นโซฟาเบด1เอสตรีมอยู่ได้ 2-4 คนนะก็ตามนั้นแต่ว่าเราเอาแบบมีเต็นท์ด้วยอันนี้ก็เป็นที่นั่งแต่ได้เป็นที่วางของเรียบร้อยแล้วข้างล่างเตียงนะคะจะมีแบบกระเป๋าไว้ใส่พวก extra towel ถ้าเราต้องการอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องขอเขาคือทุกอย่างเลนเน่นอ่ะเขาเก็บไว้ในกระเป๋าหมดแล้วอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่เรา appreciate มากเหมือนตอนเราอยู่เมืองไทยอะที่ control ไฟอันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะคือตอนนี้อาจจะสกปรกนิดนึงเราเพิ่งขนของออกก็คือจะเป็นอย่างนี้ที่พักก็จะมีแชมพูคอนดิชเนอร์แล้วก็สบู่ให้แล้วอันนี้ก็คืออาบน้ำได้เห็นวิวแบบมัวๆแล้วก็คือหน้าต่างสามารถเปิดได้นะคะมีที่ล็อกของน้ำนี่เป็นแบบนี้โอเคถ้าเร็วๆก็โอ้โหของเยอะมากจริงๆอันนี้เป็นแพนเนลแบบคอนโทรลอันนี้นะคะแต่มันก็ค่อนข้างจะหนวกหูนิดนึงปิดค่ะโอเคอันนี้ก็คือห้องนอนก็ข้างซ้ายก็จะมีทีวีแล้วก็มีใส่ HDMI ให้ด้วยนะแต่ว่าของเรา MacBook Pro แล้วก็อะแดปเตอร์มาด้วยก็จะมีเก๊ะของเอาไว้ใส่ของใช้ให้นะคะอะไรตามนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะคะโอเคเลยนี่ก็ complete room tour ของ Airstream นะคะน่าพักไหมคะก็คือในความรู้สึกนะตอนเราเห็นออนไลน์อะเราก็แบบเราชอบแล้วเพราะว่า1ห้องขาวสะอาดแบบไม่น่ากลัวแล้วคือเป็นห่วงครอบครัวเรานิดนึงเนอะว่าความ
ความสะดวกสบายมันมีไหมอะไรเงี้ยแม่เราอย่างเงี้ยอายุเยอะแล้วก็ไม่เคยออกมาแบบนี้ก็สนุกดีนะคือถ้าใครไม่เก่งกับการแคมปิ้งอะแต่อยากจะแบบประสบการณ์กับเนเจอร์อะไรแบบเนี้ยออกมาสูดอากาศอะไรเงี้ยมันโอเคเลยแบบสนุกดีและโดยเฉพาะที่มีพี่โต้งเข้ามาร่วมทริปด้วยมันก็ยิ่งสนุกเข้าไปอีกก็คือมันตัชมากค่ะทำไมพี่โต้งสอนก็น่าจะมีแค่นี้ค่ะนี่คือทริปมาออโต้แคมป์โยเซมิตินะคะก็จะกลับไปอีกนะคะอาจจะกลับมาคนละซีซั่นกันเพราะว่าด้านนี้แบบคือร้อนกว่าที่คิดอะถ้าชอบคลิปเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กด notification bell ให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บของอีกนิดนึงแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้าน